ด่วนพายุฤดูร้อนรอบใหม่จอกระหน่ำไทยอีกรอบในช่วงวันที่ 26-30 เมษายนจะมีมวลอากาศเย็นเคลื่อนตัวเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นทำให้เกิดพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งอาจส่งผลทำให้หลังคาปลิวทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกในขณะที่ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นแต่ก่อนจะถึงวันนั้นต้องทนกับอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงวันที่ 21-25 เมษายน โดยการกระจายตัวของฝนจะลดลง หลายพื้นที่มีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัด ให้ดูแลรักษาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการประกอบกิจกรรม หรือการทำงานกลางที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ